สวัสดีครับพบกับ Legend Whisker อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆเคยอยากทำคอมิกของตัวเองหรือเปล่าแต่ก็วาดการ์ตูนไม่เป็นแล้วพอหันไปใช้ AI ยิ่งเจนภาพไปยิ่งยาวภาพยิ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ตรงกับตอนแรกที่ให้แบบมาเลยวันนี้ Legend Whisker มีวิธีมานำเสนอที่จะให้คุณเจนภาพการ์ตูนแบบเหมือนเดิมสไตล์ของลายเส้นไม่เปลี่ยนแปลงจากเริ่มต้นจนจบเรื่องและที่สำคัญจะไม่เปลี่ยนแปลงจากสไตล์เดิมที่เราเลือกเอาไว้ตั้งแต่แรกโดยในคลิปนี้จะสอนทั้งการเจนคอมิกใน Nano Banana และการเจนคอมิกใน Wix ข้อดีและข้อเสียเพื่อนๆพร้อมแล้วหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยเริ่มจากคำขอร้องที่จะไปให้เจมินายช่วยแต่งเรื่องให้คำขอร้องและคำสั่งทั้งหมดไม่ต้องจดนะครับเพราะผมจะแนบไว้ในลิงก์ใน description ทั้งหมดคำขอร้องก็คือฉันต้องการที่จะสร้างคอมิกและคุณคือคนที่สร้างคอมิกและสามารถที่จะสร้างจนจบด้วยตัวเองซึ่งทั้งหมดต่อไปนี้ผมเขียนเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับเพราะว่าในกล่องข้อความที่ตัวละครพูดนะครับภาษาไทยยังทำได้ไม่สมบูรณ์นะครับและนี่ก็คือเรื่องคร่าวๆที่ผมจะมอบให้เจมินายไปเขียนเรื่องต่อนะครับในส่วนนี้ตรงเส้นใต้เพื่อนๆจะเขียนเป็นภาษาไทยไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยให้เจมินายแปลเป็นภาษาอังกฤษอีกทีแล้วผมก็สั่งให้เจมินายเขียนเรื่องต่อจนจบด้วยตัวเองจากนั้นให้อธิบายฉากต่อฉากและก็ให้สร้างอิมเมจพร้อมนะครับสำหรับคาแรคเตอร์ที่ผมต้องการซึ่งเราจะไปใช้เป็นหลักต่อไปนะครับCopy ทั้งหมดนี้ไปไว้ที่ Gemini เลยครับและนี่คือเรื่องที่ Gemini เจนให้ผมนะครับจากนั้นก็เซฟไว้เลยครับที่ด้านล่างที่เรื่องที่ Gemini สร้างให้เรามี Image พร้อมนะครับเรา Copy ตรงนี้มาจากนั้นก็ไปที่ Grok Imagine ครับใส่ Character Image พร้อมเข้าไปเลือกแบบที่เราชอบมาอันนึงนะครับผมชอบอันนี้นะชอบอันไหนก็เซฟไว้ครับในส่วนที่2นะครับตรงที่เขียน Images Sequence Method นะครับ Copy ในส่วนนี้ไปเลยครับจนถึงคำว่า Description is ผมจะใช้พร้อมนี้กับ Nano Banana ที่อยู่ใน Flow นะครับ Nano Banana นะครับเขาเปิดให้ใช้ที่ความละเอียดสูง3รูปต่อวันถ้าเกิดใช้โควต้านี้หมดแล้วก็จะต้องใช้แบบความละเอียดต่ำทำการอัปโหลดรูปภาพลงไปเราสามารถเลือกแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะครับตรงนี้ผมจะเลือก1รูปนะครับที่จะเจนออกมาและเลือกเป็นแนวนอนนะเพราะว่าผมอาจจะไปทำอนิเมตต่อก็ได้จากนั้นก็ใส่พร้อมลงไปเราจะเห็น description is ตอนท้ายแบบนี้นะครับจากนั้นก็ไปที่เรื่องของเรา copy นะครับตั้งแต่ chapter 1 page 1ทั้งหมดนะครับกลับมาที่ Nano Banana นะครับลบลูกน้ำออกไป1อันแล้วก็ paste ทั้งหมดลงไปนะครับต่อจาก description แล้วก็ปิดด้วยลูกน้ำได้แล้วครับผมว่าใช้ได้เลยนะแล้วก็ภาษาอังกฤษก็มีความถูกต้องส่วนอันนี้เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับภาษาไทยก็มีความถูกต้องเลยแต่สิ่งที่ผมสังเกตได้แต่แรกเลยก็คืออาร์ตสไตล์นะครับดูแล้วไม่เหมือนกับตัวอย่างที่เรามอบให้ไปเลยมาลองดูอีกหน่อยดีกว่าวิธีการใน Nano Banana ก็ง่ายมากเลยนะครับก็คือเราไปเลือกรูปแรกนะครับที่เป็นรูป reference จากนั้นก็ไปเลือกเพจ1นะครับที่เราเพิ่งสามารถเจนออกมาได้นะครับเข้าไปแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับก็ไป copy นะครับImage Sequence Method มานะครับเหมือนอย่างตอนแรกจากนั้นก็ไป Copy พร้อมของเพจ2มานะครับมาใส่ที่ Description นำไปวางใน Banana Pro นะครับจากนั้นก็กด Generate นี่นะครับฉากต่อไปที่เราได้ก็ใช้ได้เลยนะครับเพียงแต่ลายเส้นนะครับมันไม่เหมือนกับที่เราได้มอบให้เขาไปในตอนแรกนะครับแล้วเราจะทำยังไงดีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบสไตล์นี้นะครับก็ไม่ต้องทำอะไร
นะครับก็เจนต่อไปในสไตล์นี้นะครับซึ่งผมมองว่าเหมือนคล้ายๆมาเวลนะคล้ายๆการ์ตูนฝรั่งหน่อยๆแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการให้เป็นเหมือนทางด้านซ้ายนะครับคือออริจินอลที่เราใส่ให้ไปตอนแรกวิธีต่อไปนี้คือวิธีที่ผมหามาจนเจอนะครับแต่ก่อนที่จะไปเรื่องของสไตล์เพื่อประโยชน์ของผู้ที่คิดจะทำคอมิกนะครับหรือการ์ตูนอนิเมะให้ตรวจสอบก่อนนะครับว่าสไตล์ของเรานั้นจะเป็นที่เพ่งเล็งของ YouTube หรือไม่หากเราใส่เนื้อหาผู้ใหญ่ลงไปกดที่ลิงก์ด้านบนเพื่อไปดูคลิปที่ผมอธิบายไว้แล้วนะครับมาต่อกันเลยครับเราไปที่ Wix นะครับ Wix เป็น AI ของ Google นะครับที่เน้นการสร้างภาพและฟรีด้วยไปที่ปุ่มเพิ่มรูปภาพเลยครับเลือกรูปภาพต้นแบบของเราลงไปจากนั้นไปที่ Image Sequence Method นะครับ Copy Prompt ลงไปจนถึงคำว่า Description ใส่พร้อมลงไปที่ Wix วิธีการก็เหมือนเดิมครับไป Copy Chapter 1 Page 1 มาทั้งหมดนำไปต่อที่ Description is ตรงนี้ผมจะลองทดสอบดูเป็นภาษาไทยนะครับสำหรับ Chapter ได้แล้วครับตัวภาพมีสไตล์เดิมนะครับแต่ในส่วนใน Text Box นะครับภาษาไทยอ่านไม่ออกนะครับดังนั้นผมจะทำเป็นภาษาอังกฤษนะครับในส่วนของ Chapter ภาษาอังกฤษมีความถูกต้องกว่านะครับแต่ก็อ่านค่อนข้างยากแต่ Art Style นะครับคงเดิมสำหรับเรื่องนี้ผมมีวิธีแก้นะครับแต่ตอนนี้รับชมวิธีการเจนภาพไปก่อนในเพจที่2นะครับหลายคนจะใช้วิธีการบวกเพิ่มภาพเข้าไปใน Wix แบบนี้แต่ผลที่ได้นะครับมันจะทำให้สไตล์ของภาพเนี่ยเปลี่ยนไปเลยเห็นไหมครับไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาวิธีแก้ไขนะครับเปิด Excel ขึ้นมาหรือจะใช้อะไรก็ได้นะครับที่มีตารางจากนั้นใส่ภาพของโมเดลหลักลงไปจากนั้นก็ใส่ภาพของเพจ1ลงไปนะครับที่เราเจนได้เมื่อสักครู่ทั้งนี้เพื่อจะเป็น reference ให้กับเพจต่อไปนะครับจากนั้นมาที่ Wix ครับแล้วก็อัปโหลดรูปภาพสร้างให้เป็น reference ลงไปจากนั้นก็ใส่พร้อม image sequence ลงไปนะครับพร้อมกับเพจที่เป็นเนื้อเรื่องที่เราต้องการต่อจากคำว่า description is นี่นะครับ Wix ก็เจนมาให้แล้วภาพมีสไตล์เหมือนกับ reference image นะครับที่เราให้ไปตอนแรกจากนั้นก็ทำตาม process เดิมนะครับไปที่ Excel นำภาพที่เกี่ยวข้องมาใส่นะครับจะสังเกตได้ว่าผมระบุชื่อไปด้วยนะครับว่าอลิสกับคลายนะครับเพื่อให้ AI เห็นชัดๆว่าตัวละครไหนคือตัวไหนนะครับจากนั้นนะครับเพจต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมครับขั้นตอนต่อไปก็คือการแก้ไข Text Box นะครับส่วนนี้ให้ไปที่ Nano Banana Text Box Edit ให้มองหาคำว่า User Text นะครับโดยเริ่มจาก Dialog ตรงนี้หมายถึงส่วนที่ตัวละครจะพูด Internal Monologue หมายถึงสิ่งที่ตัวละครคิดและออกมาเป็นคำพูดนะครับและส่วนสุดท้ายคือ Narration ก็คือ Text Box ที่ใช้ในการบรรยายนะครับผมได้แยกประเภทของ Text Box ต่างๆเอาไว้เรียบร้อยในพร้อมแล้วนะครับซึ่ง Text Box ที่ใช้ในบริบทต่างกันก็จะมีลักษณะต่างกันนะครับให้เพื่อนๆไปแก้ไขคำพูดต่างๆให้ตรงกับเรื่องที่เรามีอยู่นะครับเมื่อแก้ไขเสร็จแล้วก็ Copy ทั้งหมดนี้จากนั้นนะครับใช้โปรแกรมที่ใช้ในการแก้ไขภาพนะครับและใส่ตัวเลขลงไปให้ตรงกับที่เราแก้ไขตัวเลข1 2 3ก็คือ Text Box ที่ตัวละครพูดนะครับส่วน A B C จะหมายถึงบทบรรยายส่วน IM ขีด1 2หรือ3ก็จะเป็นโมโนโลกนะครับคือสิ่งที่ตัวละครคิดกับตัวเองให้อัปโหลดรูปที่ติดเครื่องหมายแล้วไปที่ Nano Banana นะครับจากนั้นก็ใส่พร้อมเมื่อสักครู่ลงไปจะเห็นได้ว่าตอนนี้ Text Box อ่านได้ชัดเจนแล้วครับต่อมาก็คือหน้าปกให้ไปที่พร้อม Wix Cover แล้วก็ Copy ทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับจากนั้นใน Excel เราก็เลือกภาพนะครับจากคอมิกของเราที่อยากจะให้ AI ประมวลผลออกมาเป็นภาพปกจากนั้นก็ใส่พร้อมลงไปใน Wix แล้วก็กด Generate เลยครับเราอาจต้อง Generate หลายรอบสักหน่อยเพื่อให้ได้ภาพปกที่เราต้องการนะครับ
และนี่คือคอมิกที่เจนโดย Swix นะครับ โดยที่ผ่านกระบวนการที่กล่าวมาทำให้ภาพมีความต่อเนื่องและมีสไตล์เดียวกันข้อดีคือภาพมีความเหมือนกับต้นแบบแต่ข้อเสียก็คือเรื่อง text box นะครับที่ภาษาอ่านไม่ออกทำให้เราต้องเสียเวลามาแก้ text box นะครับซึ่งการแก้ text box อาจจะแก้โดยใช้มือแมนนวลเลยนะครับใช้ Photoshop หรือจะใช้วิธีการพร้อมนำไปใส่ให้ Nano Banana แก้ให้ก็ได้นอกจากนี้แล้วผมยังได้เจนโดยใช้ Nano Banana เพื่อทำคอมิกทั้งเรื่องอีกนะครับเพื่อมาเปรียบเทียบกันโดยในเวอร์ชั่นของ Nano Banana ผมก็ใช้วิธีการ Image Sequence เหมือนกันนะครับไม่ใช้ภาพจะไม่ใช่อย่างนี้เลยนะครับข้อดีของการให้ Nano Banana เจนให้คือมีความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็ภาพก็ออกมาดีเลยนะครับโดยเฉพาะ Text Box มีความถูกต้องไม่ต้องไปแก้อะไรเลยนะครับแต่ข้อเสียคือภาพจะแตกต่างจากสไตล์ของภาพที่เราให้เป็นแบบในตอนแรกนะครับเป็นยังไงบ้างครับเมื่อรู้วิธีแบบนี้แล้วการทำคอมิกด้วย AI ก็ไม่ยากใช่ไหมครับและวิธีการเดียวกันนี้ศิลปินในยุค AI ที่สร้างคอมิกด้วยมือนะครับก็สามารถใช้วิธีการนี้เพื่อเพิ่มความเร็วโดยศิลปินสามารถสร้างคาแรคเตอร์ต่างๆด้วยมือของเขาเองจากนั้นก็มาวางใน AI ด้วยวิธีการนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะสามารถเจนเรื่องจนจบได้จากเดิมนะครับที่อาจจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนก็กลายเป็นวันหรือเป็นชั่วโมงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับสำหรับวันนี้ Legend Whisker ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ